อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยI eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people. ใช่แกไม่ทำวิชาประวัติศาสตร์หรือเปล่าทำสิทำเรื่องอะไรหรอการสำรวจทางทะเลแต่เรายังไม่ได้ข้อมูลเลยอ่ะมาสิเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังโอเคการสำรวจทางทะเลการสำรวจทางทะเลของยุโรปเริ่มต้นเมื่อค.ศ. 1450 ถึง 1750 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของยุโรปและต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยุโรปในยุคใหม่กล่าวได้ว่าการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเป็นการสำคัญทำให้เกิดการสำรวจทางทะเลซึ่งเป็นผลให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกและได้ในเวลาต่อมาสาเหตุของการสำรวจทางทะเลมีดังนี้เป็นอย่างนี้นี่เองการมีวิทยาการที่ก้าวหน้าในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการชาวยุโรปได้เริ่มหันมาสนใจศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวและผลจากการติดต่อกับโลกตะวันออกในสมัยสงครามครูเสดรวมทั้งการขยายตัวของเมืองในระยะเวลาใกล้เคียงกันทำให้ชาวยุโรปได้สัมผัสกับอารยธรรมความเจริญของโลกตะวันออกหลายอย่างโดยเฉพาะทางด้านปรัชญาคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ทำให้ปัญญาชนเริ่มตรวจสอบความรู้ของตนเองและค้นหาคำตอบให้กับตัวเองกับธรรมชาติรอบๆตัวแรงผลักดันทางด้านการค้าเมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงสแตนติโนเปิลและดินแดนจักรวาลดิไบเซนไทน์ได้ทั้งหมดในค.ศ. 1453 ทำให้การค้าทางบกระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกหยุดชะงักแต่สินค้าต่างๆจากตะวันออกเช่นผ้าไหมเครื่องเทศยาต่างๆยังเป็นที่ต้องการของตลาดตะวันตกแรงผลักดันด้านทางศาสนาเนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นว่าการเผยแพร่คริสตศาสนาเป็นกุศลอย่างมากรวมทั้งต้องการแข่งขันกับชาวมุสลิมที่เข้ามาขยายอิทธิพลอยู่ในขณะนั้นจึงสนับสนุนให้มีการค้นหาดินแดนใหม่ๆและเผยแพร่คริสตศาสนาไปพร้อมกันด้วย 4. อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการแนวความคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการทำให้ชาวยุโรปมุ่งหวังที่จะสร้างความต้องการที่จะเสี่ยงโชคเพื่อชีวิตที่ดีกว่าผลักดันให้ชาวยุโรปเกิดความกล้าหาญที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆในคริสตศตวรรษที่ 15 เจ้าชายเฮนรี่นาวีการาชพระราชอนุชาของพระเจ้าจอห์นที่ 1 แห่งโปรตุเกสได้จัดตั้งโรงเรียนราชนาวีเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทะเลในการใช้เครื่องมือและเทคนิคการสร้างเรือซึ่งส่งผลให้ชาวโปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางเดินเรือสู่ดินแดนทางตะวันออกบาโทโรมิวไดแอกสามารถเดินเรือเรียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกูโฮปได้สำเร็จในคริสตศักราช 1488 วัสโกดากามาแล่นเรือตามเส้นทางสำรวจของไดแอกจนถึงทวีปเอเชียและสามารถขึ้นฝั่งที่เมืองกาลิกัสของอินเดียได้เมื่อคริสตศักราช 1498 ต่อมาชาวโปรตุเกสสามารถควบคุมเมืองต่างๆทางชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาและอินเดียทางชายฝั่งตะวันตกสามารถยึดเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดียได้ในคริสตศักราช 1519 ฟอร์ดินานด์ แมกเจลลันนักเดินเรือชาวโปรตุเกสโดยความสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนได้เดินทางไปทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกทางผ่านช่องแคบที่ภายในตั้งชื่อว่าเมกเจลลันทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาใต้ข้ามมหาสมุทรแอฟริกามายังทวีปเอเชีย
อลันดาเดิมฮอลันดาเคยอยู่ใต้การปกครองของสเปนและทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าเครื่องเทศจนกระทั่งคริสตศักราช 1581 ได้แยกตัวเป็นอิสระจากสเปนทำให้สเปนประกาศปิดท่าเรือลิสบอนส่งผลให้ฮอลันดาไม่สามารถซื้อเครื่องเทศได้อีกฮอลันดาจึงต้องหาเส้นทางทะเลเพื่อซื้อเครื่องเทศอังกฤษในคริสตศักราช 1588 ของกองทัพเรือของอังกฤษทำสงครามชนะกองทัพเรืออาร์มาดาของสเปนที่มีชื่อเสียงทำให้อังกฤษขยายอิทธิพลสู่ดินแดนตะวันออกสามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกสและเข้ามาไปมีอำนาจของอิทธิพลในอินเดียและเป็นคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาในคริสตศตวรรษที่ 17 มีเพียงอังกฤษฮอลันดาและฝรั่งเศสแข่งขันกันมีอำนาจทางทะเลและแสวงหาอาณานิคมผลการสำรวจทางทะเลมีดังนี้ 1. อารยธรรมยุโรปเผยแพร่ไปสู่ดินแดนอื่น ๆ ที่ชาวยุโรปเดินทางไปถึงโดยชาวยุโรปได้สร้างเมืองและมีความเจริญต่าง ๆ เพื่อให้ตนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามแบบที่คุ้นเคย จึงเกิดภาษา การแต่งกาย อาหาร และระบอบการปกครอง 2. ยุโรปได้รับอารยธรรมจากดินแดนอื่น ๆ เช่น วิทยาการของชาวตะวันออก เช่น การเดินเรือ ศิลปะจีนที่เน้นความงดงามของธรรมชาติ อารยธรรมของอิสลาม เช่น คณิตศาสตร์ การดื่มชาแบบจีน กาแฟจากตุรกี ยาสูบจากเกาะหมู่วอสต์อินดีส น้ำตาลจากบราซิล และมันฝรั่งจากอเมริกาใต้ 3. เกิดการแพร่กระจายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ชาวยุโรปได้นำพันธุ์พืชจากถิ่นกำเนิดไปยังภูมิภาคอื่น ๆ เช่น นำกาแฟจากดินแดนตะวันออกกลางมาปลูกที่เกาะชวา ต่อมาได้เผยแพร่ขยายไปปลูกยังอเมริกาใต้ ต้นยางพาราจากบราซิลมีปลูกที่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ต่อมาได้ขยายมาปลูกทางภาคใต้ของไทย และมันฝรั่ง ข้าวโพด 4. เกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งมาพร้อมๆกับเรือของชาวยุโรป โรคระบาดที่สำคัญ เช่น โรคหัดและฝีดาษในอเมริกาเหนือ ไข้เหลืองและไข้มาเรียที่มีมากในแอฟริกา มาระบาดในอเมริกากลางและใต้ เป็นต้น 5. ศาสนาคริสต์ได้เผยแพร่ขยายไปในดินแดนต่างๆ ที่ชาวยุโรปเข้าไปติดต่อค้าขาย หรือดินแดนที่ยุโรปได้เข้ายึดครองจัดตั้งเป็นอาณานิคม ในบางแห่งใช้แบบสัตตวิธี โดยบาทหลวงจะทำหน้าที่สั่งสอนให้ข้าศึกกับชาวพื้นเมืองและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทำให้ศาสนาคริสต์เจริญอย่างมั่นคงในดินแดนทวีปอเมริกาและ